ลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะกับห้องรับแขกค่ะในวันนี้นะคะแพทก็มีเทปงานอบรมเพื่อสุขภาพนะคะการรักษาอาการเจ็บป่วยของลูกน้อยอย่างไรโดยที่ไม่ใช้ยาของป้านิดนิดาหงส์วิวัฒน์มาฝากกันนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะทั้งสองสายมีคนหนึ่งเป็นนักเขียนในวงการนะคะแกก็บอกว่าป้านิดช่วยหนูด้วยหนูนะทำคลิปทำอะไรมาแล้วหนูก็ไม่นั่นเลยเข้าค่ายป้านิดจัดค่ายนะคะแต่เป็นค่ายฟรีนะคะป้านิดอยากทำอะไรให้กับพวกเราเป็นค่ายหมอเขียวค่ายฟรีเป็นค่ายชาริตี้แล้วแต่จะโดเนทแล้วแต่ใครจะโดเนทไม่โดเนทเขาว่าเข้าค่ายป้านิดอันแรกเลยป้านิดเนี่ยเขากินอาหารเปลี่ยนเลือดนะคะคือทำให้เลือดเราซึ่งเป็นทั้งกรดมีทั้งพาร์ติเคิลอะไรที่ไม่ต้องการแล้วเกล็ดเลือดก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเขาก็ไปกินแล้วก็ตากแดดนะให้เลือดเหมือนโฟลว์ให้อะไรสงบจิตสงบใจป้านิดบอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรคิดก็ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องกังวลอะไรกังวลก็ไม่มีประโยชน์แล้วจะอยู่กับอนาคตอยู่กับสิ่งที่คิดทำไมอยู่กับสิ่งปัจจุบันทำให้เต็มที่อย่างที่สอนในค่ายตั้งแต่กดจุดกลัวซาระบายความร้อนรักษาตัวเองล้างหัวแล้วก็สภาพจิตแล้วก็อาหารที่เปลี่ยนเลือดของเราเนี่ยมีประมาณ10 ล้านตัวไปใช้กับลูกได้นะลูกไปมีประมาณ10 ล้านเซลล์แล้วเลือดพวกนี้ตายทุกวันเกิดทุกวันแต่ปัญหาคือว่าเวลาเขาตายแล้วเนี่ยตอนเขาเกิดมาเนี่ยเขาเป็นเลือดที่สมบูรณ์หรือเปล่าก็ขึ้นกับเราที่จะให้อาหารเขาสมบูรณ์ไหมนะคะนี่คนนี้ก็แกก็ไปแล้วก็เลือดเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิต้านทานมีอายุแค่3 วัน2 วัน3 วัน4 วันสูงสุดเท่านั้นถ้าเรากินสิ่งที่ดีๆนะภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวที่ตายแล้วเกิดใหม่เขาก็แข็งแรงพอแข็งแรงพวกเนี่ยอาการการต่อสู้เชื้อโรคเนี่ยก็จะหายทันทีคนที่เป็นไม่มากเนี่ยจะรู้สึกทันทีเลยว่าหายแล้วก็ไปค่ายป้านิดแต่7 วันอยู่โรงเรียนผู้นำของลุงจำลองเพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่ป้านิดรับคนได้เยอะคนมาค่ายป้านิดประมาณ600-700 คนนะคะแต่แน่นอนบางคนไปวันแรกก็จะหายไป10 20 30 40แล้วแต่เพราะว่ามันไม่ใช่ค่ายสุขสบายไงมันเป็นค่ายที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆต้องเดินตากแดดต้องอะไรแต่อะไรแต่ป้านิดคิดว่าการเริ่มต้นไปก็ถือว่ามีบุญระดับหนึ่งแต่การอยู่ครึ่งทางก็มีบุญเพิ่มขึ้นถ้าอยู่ถึงสุดท้ายป้านิดว่าคนนั้นมีบุญที่สุดเพราะร่างกายมันเปลี่ยนเห็นชัดเลยนะมีคนหนึ่งแกเข้าไปเนี่ยตัวเหม็นเพราะอะไรไหมตัวเหม็นนี่ไม่ใช่ข้อสกปรกแต่เป็นเพราะว่าเหม็นทั้งหลายนะไล่ตั้งแต่หัวเหม็นนะคะหัวเหม็นขี้มูกขี้ตาขี้หูเหม็นจักรแล้เหม็นนะคะแล้วก็อุจจาระเหม็นปัสสาวะเหม็นเหงื่อเหม็นเนี่ยมาจากพิษในร่างกายพิษเนี่ยพอตับเขารับไม่ไหวทำงานหนักมากเขาก็จะออกไปทางเหงื่อทางอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นให้มี3 วันคนที่ตัวเหม็นมากลิ่นหายหมดเลยลองดูนะแต่ป้านิดจัดปีละครั้งที่จริงปกติป้านิดเนี่ยอยากจัดเยอะๆป้านิดเคยจัดปีละ3 ครั้งหลังจากที่ป้านิดมอบที่ดินให้เขาที่รังสิตเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นเขาเรียกอะไรสวนป่านาบุญ3ที่รังสิต3คลอง3อ่ะเขาก็เลยจัดกิจกรรมตรงนั้นเยอะมากพอเยอะมากพวกเขาบอกป้านิดว่าของป้านิดขอลดเพราะว่าเขาจะต้องมาจัดช่วยป้านิดหนึ่งก็เลยป้านิดก็ไม่ว่าอะไรขอให้พวกเราได้ก็จบก็เลยเหลือปีละครั้งแต่ของป้านิดจะสมบูรณ์แบบเพราะว่าอยู่7 วันแล้วก็มีการพูดมีการสอนมีการหัวซามมีการอะไรทุกวันจนกระทั่งเราเข้าใจแล้วที่เข้าใจดีที่สุดคือเข้าใจจากร่างกายฟังอย่างนี้เหรอป้านิดบอกเลยฟังเพื่อที่จะลืมนะคะทำก็เพื่อที่จะจำถ้ากลับไปไม่มีใครเก็บอะไรไปทำเลยลืมหมดนะคะนี่เป็นเรื่องจริงนั้นการเข้าค่ายเนี่ยเขาถึงบอกว่าจำเพราะอะไรนี่ร่างกายมันเปลี่ยนที่ทำไมมันดีขึ้นทำไมนั่นเป็นนี่มันก็เลยทำให้อยากที่จะทำต่อไปนะคะก็เผื่อพวกเราจะโชคดีได้เข้าค่ายป้านิดบ้างปีหน้าเดือนกรกฎาคมนะคะทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องของพ่อแม่ลูกทีนี้พอหลังจากที่แม่เกิดโชคดีมากเดี๋ยวนี้ใครตั้งท้องนะป้านิดหนูอิจฉาแม่เลยป้านิดชอบตั้งท้องมีลูก4 คนที่จริงแล้วป้านิดต้องการมี6 คนแต่ความที่ป้านิดมีลูกแฝดคู่แฝดคนสุดท้ายแล้วมันต้องผ่าป้านิดไม่ยอมนะไม่จะคลอดธรรมชาติมันต้องผ่าออกเพราะผ่าออกป้านิดก็ไม่รู้เรื่องเขาถามสามีป้านิดมีลูกกี่คนแล้วเพราะว่า4 คนแล้วเขาทำหนังให้ลงซึ่งป้านิดฟื้นมาแล้วป้านิดเสียใจมากเลยว่ามันเรื่องอะไรฉันมีความสุขที่ท้องแต่ก็
สามีเป็นคนเซ็นให้เขาไงหมอก็บอกว่า4 คนเยอะแล้วเอาอะไรต้อง6 คนนะเขาก็คอมมิตกันคนนี้ไม่รู้เรื่องเซ็นมาแม้จริงเลยที่จริงการมีเขาไม่มีความสุขแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่บอกว่าธรรมชาติเขาให้องค์คาพยพกับเรามาเนี่ยเขาสมบูรณ์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีโอกาสมีลูกคนที่ไม่ได้ให้นมลูกเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งทุกชนิดที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นธรรมชาติเขาให้มาวันนี้ก็เลยบอกทุกคนว่าเธอหนูก็มีสามีก็ดีหนูก็ดีหนูต้องมีลูกสงสารวิญญาณดีๆไม่มีที่เกิดนะคะนี่ย้อนกลับมาพอเราท้องเสร็จร่างกายต้องการเนี่ยเราต้องรู้ระดับของการต้องการของเด็กตัวที่เขาต้องการมากคือกระดูกแคลเซียมเพราะฉะนั้นแม่บางคนบอกว่านี่มีลูก1 คนเสียฟันไป1 ซี่มีลูก2 คนเสียไป2 ซี่เป็นเรื่องจริงแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยร่างกายเขาจะไม่ดึงจากฟันเขาจะดึงจากกระดูกเพราะฉะนั้นแม่หลายคนก็จะเป็นตะคริวเพราะว่าแคลเซียมถูกดึงมาใช้ตอนที่ท้องแต่เราไม่ถูกให้การอบรมปณิธเนี่ยเวลาไปดูที่หมอเขาบอกรับคนไข้เป็นคนท้องไม่เคยอบรมเรื่องที่เราจะช่วยร่างกายเราเลยเพื่อลูกน้อยในร่างกายตอนนี้เขาต้องการอะไรไม่มีเลยปณิธนี่เสียใจมากเลยว่ามันรักประชาชนยังไงเด็กคือหัวใจของชาติแล้วชาติมัวไปทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะไม่เคยมาดูแลแล้วก็ทุกคนมุ่งแต่เรื่องเงินทำให้จิตใจในการที่จะนึกถึงเด็กเยาวชนที่น่าสงสารพ่อแม่น้อยไปนะมันก็เลยเกิดภาวะที่ว่าเด็กออกมาจำนวนมากไม่แข็งแรงทีนี้มาประเด็นอีกหนึ่งพวกเราถ้ามีลูกแล้วก็ไปช่วยคนอื่นๆที่เขากำลังจะมีลูกนะคะประเด็นต่อไปก็คือว่านี่เลยพอคลอดลูกแล้วหมอจำนวนมากพาออกทั้งที่รู้ว่าการผ่าออกนี่ทำให้เด็กเป็นภูมิแพ้ทันทีเพราะอะไรไหมเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานไม่มีจุลินทรีย์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นในร่างกายเพราะมีไม่ได้ถ้ามีแม่ก็กลายเป็นคันเป็นพิษเขาไม่มีตัวเขาสะอาดมากเลยเพราะกินเลือดกินอาหารจากเลือดของแม่ทางสายสะดือเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะพอออกทางผ่าตัดชั่วออกมาปุ๊บ1 ช็อกไม่ได้ปรับตัว2เขาไม่ได้รับจุลินทรีย์จากแม่เลยแล้วจำนวนมากที่ผ่าออกก็ต้องเข้าอะไรครับตู้อบกันนั้นเพราะขาดสภาพของอวัยวะที่แข็งแรงมีเคสหนึ่งน่าเสียใจมากเลยเป็นเคสที่พ่อกับแม่จบอังกฤษทั้งคู่แล้วก็ท้องก็เป็นคนที่เนี่ยก็ผ่าออกเสร็จแล้วผ่าอย่างนี้ด้วยมีลูกคนที่3ของเขาคนนี้ก็เป็นคนแฮปปี้ที่จะมีท้องเหมือนกันก็ผ่าคนที่3หมอจะต้องไปต่างประเทศไม่มีเวลาแต่การผ่านี่ได้เงินเยอะไหมได้เยอะหมอจะได้เยอะหมอก็เลยบอกอีกประมาณ2 อาทิตย์เด็กก็คลอดแล้วแต่หมอต้องไปแต่2 อาทิตย์นี่เด็กก็แมทชัวร์แล้วสามารถที่จะออกมาได้ก็ผ่าคำว่าแมทชัวร์ของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่มีสูตรตายตัวว่า2 เดือนแล้ว2 อาทิตย์แล้วแปลว่าพร้อมคลอดไม่ใช่หรือ7 เดือนบางคนก็คลอดได้บางคนโอเวอร์9 เดือนไปอีกเพราะมันขึ้นกับธรรมชาติที่เขาจะบอกว่าตับไตไส้พุงเด็กเนี่ยปิดสนิทหรือยังปรากฏเคสนี้ตับยังไม่ปิดเยื่อหุ้มตับยังไม่ปิดสนิทผ่าเขาออกมาแล้วตับนี่เป็นตัวกำลังสำคัญในการสร้างภูมิต้านทานแล้วทำให้เด็กเซอร์ไวฟ์ได้เด็กคนนี้คลอดมา3 เดือนเสียชีวิตเอาผิดแพทย์ได้ไม่ได้เลยเซ็นได้เรียบร้อยเนี่ยคือวิธีการที่แล้วแพทย์ได้เงินไปเท่าไหร่2-3 หมื่นแล้วไงคุ้มกับชีวิตเด็กที่ต้องตายนะแล้วอันนี้ที่ทำให้ที่ปณิธบอกว่าไอ้เนื้อแต่ความเข้าใจในการคลอดลูกธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติคือเด็กนี่เขาจะค่อยๆพลิกตัวหมุนตัวช่วงที่เขาพลิกตัวเหมือนเขาออกกำลังกายเพราะว่าเขาจะต้องพลิกตัวหมุนตัวแล้วก็มาช่วงที่เขาจะหลุดจากช่องคลอดแม่เขาจะเอาจุลินทรีย์ทุกชนิดในช่องคลอดของแม่เข้ามาในร่างกายทั้งหมดและเด็กที่คลอดโดยธรรมชาติจะไม่เป็นภูมิแพ้ไม่เป็นภูมิแพ้แล้วออกมาเด็กก็จะสมบูรณ์เพราะว่าถ้าร่างกายเขามีคอนแทคชั่นก็แปลว่าเขารู้แล้วว่าเด็กพร้อมเกิดนะคะเนี่ยออกมานี่ตัวหนึ่งที่ปณิธก็เสียใจว่าหมอทุกวันนี้ก็ให้แม่เนี่ยผ่าไปเป็นกันแล้วปณิธเนี่ยนะเปิดในชีวิตปณิธลูก4 คนมีประสบการณ์ในการคลอดลูกทุกชนิดแต่ปณิธมีจุดยืนว่าธรรมชาติคนแรกก็ใช้ฟอร์เซปกับปณิธเราไม่รู้เรื่องเราเป็นแม่คนใหม่ฟอร์เซปก็คือการที่เอาเครื่องมือเข้าไปง้างช่องคลอดแทนที่จะให้ช่องคลอดเปิดเองในสภาพธรรมชาติ
ก็ง้างนี่มันก็ดันมันก็ฝืนใช่ไหมโอ้โหพอหลังจากลูกออกมาเรียบร้อยปณิดยืนไม่ได้เลยปณิดโอ้โหยืนไม่ได้เลยสุดเลยนะปณิดก็เชิงกรานมันบอบช้ำอ่ะพอมาข้อที่2ปณิดยืนยันห้ามใจอะไรช่วยนะปณิดจะข้อธรรมชาติเต็มร้อยเอาคนที่2ออกมาโอ้ยปณิดเห็นเลยว่ามันมีการเจ็บถ้าเราเข้าสมาธิแล้วไม่ไปดันกับไอการเจ็บนั้นขณะที่เขาคอนแทคชั่นขึ้นมาหรือบีบตัวขึ้นมาเราก็ผ่อนคลายมีปณิดคนเดียวไม่ร้องเลยนอกนั้นโอ้ยเต็มห้องเลยวันนี้ก็ผ่อนคลายเพราะถึงเวลาที่เขามีแรงเราไม่เสียกำลังเพราะเราไม่ได้เกรงไปกับเขาคลอดตัว3 ครั้งออกเลยพอออกมาแล้วคนนี้สามารถลุกขึ้นอาบน้ำแล้วก็สบายได้เลยคนนี้ถึงนึกถึงคนโบราณที่เขาคลอดในบ้านเขาก็คลอดธรรมชาติกันหมดพอมาคนที่3คนที่4ท้องแฝดคนนี้บอกคนนี้ขอธรรมชาติแต่เผอิญไอ้คนที่2ขวางลำพอขวางลำมันลบเดียวกันไงพอลบออกมาเดี๋ยวจะขาดออกซิเจนมันนี่เคสจำเป็นหมอก็เลยต้องผ่าเพราะผ่าแบบ emergency หน้าผ่าอย่างนี้เลยไม่ได้ผ่าแบบสวยงามแต่ไม่เป็นไรคนนี้ก็ไม่โชว์อยู่แล้วก็เอาผู้เด็กออกมาปรากฏเด็กที่ถูกผ่าออกคือลูกคนที่2ต้องเข้าตู้นะคะแต่เขาก็ออกในภาวะที่เราท้องทำงาน maturity มาแล้วมันก็เลยคลอดออกมาได้ดีนั่นแหละที่ปณิธบอกว่าธรรมชาติให้มาต้องเชื่อเขานะคะแล้วก็ปรากฏว่าคนที่ผ่าเนี่ยโอ้โหเจ็บเพราะแผลผ่าตัดเนี่ยไปอีก 4-5 เดือน1 ปี 2 ปีแล้วเป็นแผลเป็นที่เป็นสกามันก็ยังปุ๊บอยู่ปณิธบอกทุกคนนะอย่าเชื่อนะว่าผ่าตัดเนี่ยมันไม่เจ็บมันเจ็บยาวนานกว่าข้อนี้ปลิดออกมาหายเลยนะก็บอกทุกคนเลยนะแต่ความที่ว่าความคิดมันถูกใส่หัวว่าอุ้ยมันหวาดเสียวมันต้องเจ็บมันอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าความคิดเนี่ยมันทำให้ความเจ็บเท่าทวีคูณคนที่กลัวเจ็บนะจะเจ็บมากกว่าคนปกติถึงเขาเคยทำสถิตินะถึง100 เท่าคนที่กลัวเจ็บมันจะเจ็บแต่ถ้าคนที่ผ่อนคลายดูเขาตามสภาพที่เป็นจริงมันจะไม่เจ็บปณิธบอกทุกคนเลยว่าอย่าผ่าตัดนะอย่าเชื่อหมอเจ็บมากกว่าเชื่อปณิธมันเจ็บทีหลังแล้วเจ็บตอนข้อเดียวเราได้สัมผัสลูกเราเคลื่อนตัวแล้วมันปลึ๊ดออกมามันหายเจ็บเลยอ่ะเขาบอกเขาทุกคนเลยนะแต่เขาจะเชื่อเป็นแต่ส่วนใหญ่เชื่อหมอ แล้วอันสุดท้ายที่ปณิธอยากพูดกับแม่ใหม่แล้วก็แม่ไม่ใหม่ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือนะก็คือการให้นมลูกประเทศไทยเป็นประเทศที่แม่ให้นมลูกน้อยที่สุดในโลกน่ากลัวนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรสิ่งแวดล้อมโรงพยาบาลขายอะไรไอ้นมผงไม่นึกถึงเด็กแล้วขายกันอิสระเด็กเกิดมาจริงๆเด็กเกิดมาเขาห้ามกินอะไรเลย2 วันเพราะเขามีอาหารเต็มที่โต๊ะเป็นไข่เป็นอะไรเขาอาหารเขาทั้งนั้นแต่เสร็จแล้วโรงพยาบาลให้เด็กกินนมพอเด็กกินนมขวดปุ๊บเด็กไม่ไปดูดนมแม่พอเด็กไม่ดูดนมแม่น้ำนมแม่จะไม่ไหลนี่แหละคือสิ่งที่ปณิธว่าทำไมถึงอย่างนี้แล้วรู้ไหมว่าในน้ำนมแม่เนี่ยมันมีสารอาหารที่โดยเฉพาะน้ำนมเหลืองๆมันเป็นสารอาหารแห่งชีวิตขนาดชูศรีไทยเฮาเนี่ยยังเอาแม่ลูกอ่อนมาปั๊มน้ำนมให้กินแกไม่กินนมวัวนะแกฉลาดเพราะนมวัวเป็นพิษแกกินนมคนชูศรีไทยเฮาเนี่ยแกกินนมคนไปจนแกตายอ่ะงั้นคนไหนที่ออกลูกใหม่ๆแกรู้นะแกก็จัดมาฟีดให้แกกินลูกไม่ต้องกิน ทีนี้ในนมคนเนี่ยมีตัวหนึ่งที่แม่นึกไม่ถึงนั้นตรงนี้จะได้ที่ปวดต่อเดี๋ยวปณิธจะพูดเรื่องปวดต่อด้วยมันเห็นหน้าปณิธดีกว่าปณิธอยากเห็นหน้าพวกเราด้วยนะคะหน้าตรงนี้เลยค่ะเสร็จแล้วในนมคนมีตัวหนึ่งที่คนนึกไม่ถึงแล้วก็หมอก็ไม่พูดถึงคือคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์ที่เราบอกว่ากินเกลือแล้วความดันขึ้นไม่ใช่นะมันคือโซเดียมกับคลอไรด์ตัวโซเดียมตัวเดียวที่มันทำให้เกิดความดันแต่โซเดียมไม่ใช่มีแต่ในเกลือโซเดียมมีสารพัดอย่างเลยในเบกกิ้งโซดาในผงชูรสสังเกตไหมกินผงชูรสแล้วเป็นไงหิวน้ำเพราะว่าโซเดียมที่มันเป็นตัวเนี้ยมันจะดูดน้ำจากร่างกาย20 เท่าของการกินมันก็จะหิวน้ำมันจะอะไรเงี้ยมันเป็นตัวโซเดียมตัวนั้นเบกกิ้งโซดาก็มีในอะไรนะในสารกันบูดสารเชื้อราแล้วก็ตัวเชื้อหมักทั้งหลายมีหมดเพราะฉะนั้นพอเราไม่กินเค็มพวกนี้ก็ไม่เหลือไหนๆก็พูดโซเดียมคลอไรด์แล้วพอดีขอมาพูดว่าร่างกายเราขาดโซเดียมไม่ได้นะคะ
แต่ต้องเป็นโซเดียมที่ดีในขณะนี้เกลือมันมี3ชนิดของพวกนี้หนึ่งเกลือหิมาลัยที่ป้านิดเอามาจากก่อนที่แผ่นดินเนปาลเขาจะแผ่นดินไหวเกลือหิมาลัยแล้วก็ดอกเกลือแล้วก็เกลือทะเลแล้วก็เกลืออุตสาหกรรมเกลือหิมาลัยที่ป้านิดพูดไปแล้วว่าสายแรกเขานี่อิเล็กโทรไลต์เขาเล็กมากแล้วก็ช่วยทำให้มันเข้าร่างกายได้ทันทีแต่อย่าไปคิดว่าต้องมีเกลือหิมาลัยเท่านั้นชีวิตเราถึงจะอยู่รอดนะดอกเกลือมาอันดับ2ชิดๆเลยดอกเกลือก็เป็นเกลือที่เค็มน้อยกว่าเกลือทะเลแล้วก็มีโซเดียมคลอไรด์ชนิดที่เป็นอิเล็กโทรไลต์เหมือนกันงั้นเขาถึงให้เอาดอกเกลือนี่มาชงกินไม่มีเกลือหิมาลัยเราก็ไม่ง้อแต่มีก็ดีเนาะ นั่นแหละเข้ามาชงกินนะคะครึ่งช้อนชาตอนเช้าครึ่งช้อนชาก่อนนอนเพื่อช่วยให้เราเนี่ยมีสารอิเล็กโทรไลต์มันขาดในร่างกายไม่ได้หัวใจเต้นด้วยสารอิเล็กโทรไลต์นะคะเลือดเคลื่อนตัวด้วยสารอิเล็กโทรไลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเกลือที่ดีต่อมาคือเกลือทะเลทำไมเกลือทะเลถึงดีน้อยกว่าเกลือดอกเกลือเพราะทะเลบ้านเรามันปนเปื้อนมันมีสารเคมีเพราะฉะนั้นเวลาเกลือมันตกตะกอนลงมาเนี่ยมันก็เอาไอสารเคมีลงไปอยู่ในเกลือด้วยแต่มันก็ดีกว่าเกลืออุตสาหกรรมเกลืออุตสาหกรรมก็คือเกลือที่เอามาเผาเพื่อเอาแมกนีเซียมออกไปเพราะแมกนีเซียมมันเป็นเขาเรียกว่า water hunger คือเป็นตัวที่ดูดน้ำมันเป็นตัวที่ดูดน้ำมันเกิดจากชื้นเกลืออุตสาหแล้วมันจะไม่ขาวสายแร่ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีสีดำเฮ้ยเกลือไอ้ตัวนี้มันก็เลยไปเผาเพื่อเอาแมกนีเซียมออกให้เกลือแห้งพอแห้งปุ๊บเนี่ยเม็ดสายแร่ของเกลือทุกตัวถูกเขาเรียกสแกตติ้งคือถูกทำให้กระจายเป็นตัวเดี่ยวๆแทนที่เขาจะถักพันกันนั้นเกลือตัวนี้พอกินไปแล้วจะหิวน้ำแต่ดอกเกลือก็ดีเกลือหิมาลัยก็ดีจะไม่หิวน้ำมันเป็นหิวนะเพราะอะไรไม่เกลืออุตสาหกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ามันขาดชีวิตแล้วมันก็เป็นเกลือที่ร่างกายถือว่าเป็นตัวแปลกปลอมเพราะมันมาอโลนเพราะฉะนั้นเกลืออุตสาหกรรมจะเค็มมากโซเดียมคลอไรด์ถึง 99% ในขณะที่เกลือทะเลเนี่ยเกลือทะเลที่เป็นเกลือทะเลเลยเนี่ย 90% แต่เกลือที่เป็นดอกเกลือเนี่ยจะเหลือแค่เพียง 85% แล้วตัวนี้น่ะเกลือดอกเกลือมันจะอมหวานนิดๆแล้วปนิดขอบอกเลยนะเกลือในท้องตลาดเป็นเกลือปลอมเป็นเกลือดอกเกลือที่ปลอมเพราะว่ามันเอาเกลือทะเลแหละคือปลอมไงก็ไม่เลวร้ายนะคะคือเอาเกลือทะเลมาทุบให้ดูเหมือนดอกเกลือเพราะดอกเกลือมันจะเป็นผลึกที่อยู่หน้าน้ำทำไมปนิดรู้นี่เป็นเจ้าของนาเกลือ อยู่สมุทรสาครขนาดแล้วดอกเกลือนี่ยากมากมันจะขึ้นผลึกหน้าน้ำในช่วงเดียวช่วงที่ลมไม่มีแดดไม่ขึ้นมันจะขึ้นแล้วถ้าลมมานิดหนึ่งนะรื้อจมหมดเลยหายไปเลยนะคะหายไปแบบจมไปเป็นชิมแต่ชิมถ้าไม่คนไม่เก่งก็ไม่รู้คือถ้าดอกเกลือมันจะมีทิ้ง1เค็มไม่มาก2มันจะทิ้งไว้หวานแกล้มแล้วก็ไอ้ตัวนี้ทำอาหารอร่อยมากเลยนะคะป้านิดมีขายมาจากนาเกลือป้านิด แล้วก็อีกนึงก็คือทีนี้แม่ที่ไม่ให้นมลูกเด็กขาดคลอไรด์นี่เป็นสารแอนตี้ออกซิเดนต์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วให้ประจุไฟฟ้าลบที่เขาเรียกว่าแคชไอออนคือเป็นตัวประจุไฟฟ้าลบแล้วเราเนี่ยต้องการประจุไฟฟ้าลบมากเพื่ออะไรไหมเพื่อที่จะมาต้านอนุมูลอิสระตัวอนุมูลอิสระเนี่ยมันคือตัวที่ทำให้เกิดภาวะที่เจ็บปวดเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยพอแกไม่ได้กินนมแม่เนี่ยแกก็ขาดตัวคลอไรด์พอแกขาดคลอไรด์ปรากฏอาการที่เกิดขึ้นก็คือ1เลยเด็กจะเบื่ออาหารเด็กจะไม่ค่อยอยากกินอาหาร2เด็กไม่แอคทีฟไม่มีชีวิตชีวา3เด็กจะไม่โตตัวก็จะตัวเล็กนะคะไม่โตแล้วก็ป่วยง่ายนะคะป่วยง่ายและที่สำคัญระยะยาวเนี่ยจะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าซึมเศร้านะคะเด็กที่ไม่โตเรียกไม่โตเลยเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของการขาดตัวคลอไรด์ตัวนี้ด้วยนั้นปนิดก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมถึงมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กทำไมถึงการรณรงค์ให้แม่ให้นมลูกเนี่ยมันน้อยมันต้องให้สิ่งแวดล้อมมันต้องจัดสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเพราะเด็กคลอดที่โรงพยาบาลมันต้องจัดแล้วแพทย์โรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเห็นคุณค่าของเด็กจริงๆไม่ใช่เห็นแก่เงินไม่กี่ตังค์ค่ะถ้าเกลือโซเดียมถ้าเกลือหิมาลัยเนี่ยไม่มีผลเสียเพราะมันเป็นสารอิเล็กโทรไลต์
อย่างดีก็คือเปลืองนะคะคือมันจะออกทางผิวหนังมันจะไม่ผ่านกระบวนการไตแล้วไม่ผ่านกระบวนการย่อยถ้ามันไม่ผ่านกระบวนการย่อยมันจะไม่ผ่านกระบวนการตับหรือไตเลยเพราะว่ามันเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ไงลูกชอบมากใช่ไหมป้านี่ก็ชอบมากเดี๋ยวพกติดตัวตลอดป้านี่ก็เป็นคนที่ชอบมากครึ่งช้อนชากับน้ำ1 แก้ว250 ซีซีนะประมาณ1 แก้วกับน้ำเช้าตื่นนอนให้กินเลยอีกเรื่องหนึ่งป้านี่ว่าเด็กก็เหมือนกันว่าตื่นนอนเลยต้องดื่มน้ำนะคะเพราะว่าอะไรไหมเขาบอกว่าช่วงที่ร่างกายกระหายน้ำที่สุดคือช่วงตื่นนอนเพราะช่วงที่เรานอนเนี่ยนะตับไตไส้พุงจะพักแล้วจะหูเพราะฉะนั้นก่อนนอนต้องดื่มน้ำแล้วการดื่มน้ำก่อนนอนจะช่วยทำให้การอุ้มน้ำช่วยไตเพราะไตนี่ตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะพักแล้วเขาไม่ทำงานแล้วแต่ว่าความที่ตัวร้อนเนี่ยพอร้อนปุ๊บหัวใจกับไตมันพาคู่กันพอไตร้อนเนี่ยเขาส่งความเย็นไปให้หัวใจไม่ได้พอให้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็หัวใจก็ผลักความร้อนขึ้นสมองเพราะคนแก่ทั้งหลายเนี่ยที่ไม่กินน้ำถึงนอนไม่ได้หรอกแล้วพอเรากินน้ำปุ๊บไตเย็นปุ๊บเนี่ยการนอนหลับก็ดีแล้วร่างกายเราก็น้ำมันจะช่วยดึงน้ำที่อยู่ในร่างกายกับกระแสเลือดบอกยังไม่ต้องอาบตรงนี้ให้ไตก็พักก่อนนั้นคนหนุ่มสาวที่ตับไตไส้พุงแข็งแรงนะเขาถึงได้ฉี่ครั้งเดียวตอนตื่นนอนพอคนแก่ตับไตไส้พุงชักย่ำแย่แล้วก็ฉี่มากขึ้น2 ครั้ง 3 ครั้งอย่าเกินนะคะรายละเอียดงานอบรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันในสัปดาห์หน้าค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใน Eat M R ค่ะ